สุสานเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยศพมากมายและขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวไม่ว่าจะทั้งตอนกลางวันหรือกลางคืนสถานที่แห่งนี้ก็ดูวังเวงเกินกว่าที่คนจะย่างกลายเข้ามาวันนี้หลอนไดอารี่จะมาย้อนรอยความน่ากลัวของป่าช้าวัดดอนสุสานเฮี้ยนในตำนานที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เป็นสุสานที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนและถูกพูดถึงเรื่อยมาป่าช้าวัดดอนแต่เดิมเป็นกรรมสิทธิ์ของหลวงสิทธิ์สุโรปกรณ์ซึ่งเดินทางมาจากประเทศจีนเข้ามาเผชิญโชคในสมัยรัชกาลที่5ตามคำชักชวนของเพื่อนที่ได้รับสัมปทานทำโรงงานยาสูบในเวลานั้นโดยท่านได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดการต่อมาทางการได้ประกาศให้กิจการด้านยาสูบและสุราเป็นของรัฐท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้ไปบริหารจัดการโรงงานสุราบางยี่ขันธ์และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นคุณหลวงในสมัยรัชกาลที่6และได้รับสิทธิ์ในการจัดสรรที่ดินย่านสาทรกว่า100 ไร่หลวงสิทธิ์จึงนำที่ดินดังกล่าวมาสร้างเป็นสุสานที่ต่อมาเรียกขานกันว่าป่าช้าวัดดอนเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับประชาชนในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนอพยพไร้ญาติขาดมิตรหรือหากพอมีญาติอยู่บ้างก็ไม่อยู่ในฐานะที่สามารถจัดการเรื่องงานศพให้ได้ศพไร้ญาติส่วนมากจึงถูกลำเลียงมาฝังบริเวณนี้จนมีหลุมศพเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลวงสิทธิ์ได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลสุสานจำนวน7 คนแต่เมื่อหลวงสิทธิ์และคณะกรรมการบางส่วนได้เสียชีวิตลงจนเหลือผู้ดูแลแค่2 คนทางสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยจึงได้ชักชวนกรรมการที่เหลือเข้าร่วมบริหารสมาคมจึงทำให้สุสานแห่งนี้อยู่ในความดูแลของ3 องค์กรคือสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยมูลนิธิปอเต็กตึงและสมาคมไหหลำป่าช้าวัดดอนนั้นเป็นสุสานขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณซอยเจริญกรุง57เชื่อมต่อจนถึงเซนต์หลุยส์ซอย3อยู่ในพื้นที่แขวงวัดดอนเขตสาทรซึ่งในป่าช้ามีร่างผู้เสียชีวิตฝังอยู่นับหมื่นซึ่งฝังในลักษณะห่วงซุยจำนวน 7,961 ร่างและที่บรรจุอยู่ในอัฐิอีก 1,800 ร่างรวมถึงศพไร้ญาติขาดมิตรที่บรรจุรวมกันและในยุคนั้นศพที่นำมาฝังในสุสานแห่งนี้ส่วนมากก็มาจากโรงพยาบาลเทียนฟ้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนยากจนที่เจ็บป่วยไปรักษาแล้วเสียชีวิตไม่มีญาติมารับร่างทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจึงนำมาฝังไว้บริเวณนี้บนพื้นที่กว่า150 ไร่ตั้งอยู่หลังสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยซึ่งประชาชนทั่วไปจะเข้าไปในสุสานได้ก็ต่อเมื่อถึงช่วงเทศกาลเชงเม้งเท่านั้นความรกร้างของป่าช้าวัดดอนที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่จำนวนมากทำให้บรรยากาศดูวังเวงและน่าขนลุกซึ่งก็มีเรื่องเล่าถึงความดุเหี้ยนของดวงวิญญาณที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้มากมายหนึ่งในเรื่องสุดหลอนที่เล่าต่อๆกันมาคือเรื่องวิญญาณของสาวท้องกลมว่ากันว่า
คนที่ผ่านไปมามักจะเห็นเธอยืนอุ้มลูกอยู่ในสุสานก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตาสร้างความหวาดกลัวต่อผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากไม่เพียงเท่านี้ป่าช้าวัดดอนยังเป็นที่เลื่องลือในกลุ่มวงการคนขับแท็กซี่ที่มักจะพบเจอดวงวิญญาณอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่ขับผ่านบางคนที่เคยมาส่งผู้โดยสารแถววัดดอนเล่าว่าพอตนส่งเสร็จกำลังจะกลับก็เห็นว่ามีคนเข้ามานั่งบนรถก่อนจะหายไปต่อหน้าต่อตาหรือบางรายก็เจอมาโบกรถอยู่ที่ข้างทางจนเหล่าคนขับแท็กซี่ต่างหลอนไปตามๆกันทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านมาแถวนี้นะปัจจุบันความเฮี้ยนและความน่ากลัวของป่าช้าวัดดอนได้ค่อยๆเลือนหายไปเนื่องจากมีการล้างป่าช้าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณไปหลายครั้งและในขณะเดียวกันด้วยการขยายตัวของเมืองใหญ่จากความเปลี่ยวร้างก็กลายเป็นการล้อมรอบด้วยทางด่วนถนนหนทางคอนโดและตึกสูงแม้แต่รถไฟฟ้าก็อยู่ไม่ไกลเกินจะเดินไปถึงและได้เกิดโครงการสวนสวยในป่าช้าหรือสวนสวยสมาคมแต้จิ๋วซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับปรุงป่าช้าวัดดอนและเป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งของการทำเมืองให้น่าอยู่โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนและองค์กรต่างๆที่ช่วยกันเปลี่ยนป่าช้าที่น่ากลัวแห่งนี้ให้กลายเป็นสวนสาธารณะและอนุญาตให้คนทั่วไปได้เข้ามาใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการนำศพเข้ามาฝังในป่าช้าวัดดอนอีกแล้วยิ่งทำให้บรรยากาศความน่ากลัวแบบเดิมลดน้อยลงเรื่อยๆเมื่อป่าช้าวัดดอนได้กลายเป็นส่วนสาธารณะบรรยากาศของสุสานจึงเหลือเพียงห่วงซุยที่มีอยู่แต่ก็ไม่ได้มีความน่ากลัวแบบเดิมๆอีกเพราะมีเส้นทางวิ่งตัดผ่านมีต้นไม้ร่มรื่นพร้อมทั้งชมรมกิจกรรมต่างๆอีกนับ10ชมรมของกลุ่มผู้สูงวัยและประชาชนในระแวกนั้นผู้ชมหลอนไดอารี่คนไหนเคยไปมาแล้วบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องป่าช้าวัดดอนสุสานเฮี้ยนในตำนานหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ